ยังวะเนี่ยมีแต่แผลถลอกใช่ปะได้โอเคค่ะเดี๋ยวทำแผลเสร็จหมอตรวจแล้วเดินไหวไหมเดินไหวป่ะโอ้ได้ครับได้ไม่เดินจับเลยยาวๆตัวหน้าด้านหน้านะคะเอาเลยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเบาแล้วเบาแล้วเดี๋ยวหามันมีไม้เฮ้ยไม้ไม่สู้มันน่ะไม่ไหวเอาคืนเลยเอาคืนเลยแจ้งรปภค่ะมีเหตุทะเลาะวิวาทด้านหน้าERค่ะประกาศใช้แผนความรุนแรงที่ด้านหน้าERค่ะประกาศใช้แผนความรุนแรงด้านหน้าERค่ะสวัสดีค่ะพิธาสัมพันธ์ค่ะเกิดเหตุทะเลาะวิวาทที่ตึกอุบัติเหตุใช่ไหมคะได้ค่ะเดี๋ยวจะแจ้งสถานีตำรวจให้ตอนนี้เลยนะคะขอว่าจะรอพอทุกท่านนะครับเป็นเช้าเกิดเหตุทะเลาะวิวาทตรงERครับขอด่วนนะครับ